ฏิบัติเพื่อละกิเลสจะละกิเลสไม่ได้ถ้าไม่รู้ว่าอะไรเป็นกิเลสต้องแยกให้ออกว่าอะไรเป็นกิเลสถึงจะละได้ถ้าแยกไม่ออกอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่ใช่กิเลสก็ไม่รู้ว่าจะละอะไรไม่รู้ว่าจะละตรงไหนไม่รู้จะทำความเพียรกันยังไงเขาแยกไม่ออกกิเลสมันอยู่ยังไงมันเป็นยังไงลักษณะกิเลสหน้าตากิเลสมันเป็นยังไงต้องเห็นหน้าตากิเลสให้มันชัดเลยรู้ไหมหน้าตากิเลสเป็นยังไงถ้าใครรู้ว่าหน้าตากิเลสเป็นยังไงคนนั้นจะแก้ไขตนเองได้แล้วก็จะละกิเลสได้แต่คนที่ไม่รู้ว่าหน้าตากิเลสเป็นยังไงเนี่ยก็แก้ไขไม่ได้ละไม่ได้กิเลสรู้ไหมล่ะกิเลสเป็นยังไงอยากจะรู้ไหมอยากรู้อยู่แสดงว่าไม่รู้มาก่อนกิเลสเป็นยังไงกิเลสก็คือสิ่งที่เป็นอยู่กับเราทั้งหมดนั่นแหละตั้งแต่การกินการนอนการพักผ่อนการปฏิบัติเดินโยกภาวนาเป็นกิเลสเท่านั้นนะกิเลสเท่านั้นทำบุญให้ทานรักษาศีลมีกิเลสเท่านั้นแหละแต่เราไม่เข้าใจว่ามันเป็นกิเลสเราไม่รู้เราแยกไม่ออกเราแยกออกแต่ว่าสิ่งที่เป็นกุศลกับสิ่งที่เป็นอกุศลเนี่ยเราแยกออกแต่เราแยกกิเลสออกจากตัวเราแยกไม่ได้เลยเพราะเราไม่รู้ว่ากิเลสมันคืออะไรกิเลสมันเป็นยังไงมันอยู่ตรงไหนกิเลสมันอยู่ในตัวเราทั้งหมดเพราะเรายังมีกิเลสอยู่คือทั้งหมดนั่นแหละคือตัวเราตราบใดที่กิเลสยังมีอยู่ในเราก็ทั้งหมดที่มีอยู่ในเรานั่นแหละคือเป็นกิเลสทั้งหมดเลยกายวาจาใจสิ่งที่คิดเป็นกิเลสสิ่งที่พูดก็เป็นกิเลสสิ่งที่ทำก็เป็นกิเลสแม้สิ่งที่ทำนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำดีก็ตามก็เป็นกิเลสสิ่งที่พูดแม้จะพูดดีก็ตามก็เป็นกิเลสสิ่งที่คิดแม้จะคิดดีก็ตามก็ยังเป็นกิเลสอยู่ทีนี้จะทำมันยังไงเมื่อมันเป็นกิเลสทั้งหมดเลยในตัวเราจะทำมันยังไงฮะจะละยังไงถ้าบอกว่าทำดีเป็นกิเลสก็ละดีเหรอฮะพูดดีเป็นกิเลสก็ไม่ต้องพูดเหรอดียังไงทำดีเป็นกิเลสก็ไม่ต้องทำดีว่าไงทำไงนี่ก็เป็นกุศลนั่นเห็นไหมจะพูดถึงกุศลอีกเนี่ยก็บอกแล้วกุศลก็ยังเป็นกิเลสพูดถึงการที่จะละกิเลสเนี่ยเราจะละมันยังไงจะไม่แจ่มชัดมันกว้างมันจะกว้างอะไรอยู่ในตัวเราความคิดของคนก็คิดว่าถ้าเมื่อตัวเราทั้งหมดเป็นกิเลสแม้ทำดีก็เป็นกิเลสทำไม่ดีก็เป็นกิเลสงั้นก็ไม่ต้องทำอะไรก็ถึงจะไม่ใช่กิเลสไม่ทำอะไรก็เป็นกิเลสอีกเนี่ยทีเนี้ยงงไปใหญ่ไม่รู้จะปฏิบัติยังไงพระเจ้าจึงบอกว่าทางดำเนินสายกลางมีอยู่ทางดำเนินสายกลางนั้นคืออะไร1สัมมาทิฏฐิเห็นชอบเนี่ยวิธีจะละตรงนี้นะเนี่ยวิธีมันอยู่ตรงเนี้ยวิธีจะละกิเลสทำดีทำไม่ดีเราก็ทำเป็นปกติกันอยู่แล้วทำเป็นปกติกันอยู่แล้วแต่พระเจ้าบอกให้เห็นชอบเห็นชอบมันเห็นอะไรเห็นทุกข์เห็นเหตุให้เกิดทุกข์เห็นความดับทุกข์เห็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี่เห็นชอบตัวเราจะทำดีหรือทำไม่ดีก็ตามมันเป็นที่ตั้งของกิเลสได้ทั้งนั้นคือรูปขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเรียกว่าขันธ์ห้ามันเป็นที่ตั้งของกิเลสอันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเป็นที่ตั้งของกิเลสนั่นเองเพราะมีกิเลสเนี่ยจึงเกิดการยึดมั่นถือมั่นหมดกิเลสก็หมดการยึดมั่นถือมั่นทีนี้เมื่อมาทราบความหมายว่าหมดกิเลสคือการหมดการยึดมั่นถือมั่นแต่ขันธ์ยังมีเมื่อขันธ์มันยังมีอยู่ขันธ์ก็ไม่ใช่กิเลสเพราะกิเลสหมดแสดงว่าตัวขันธ์ไม่ใช่กิเลสแน่นอนแต่กิเลสอาศัยขันธ์เกิดขึ้นแต่เมื่อกิเลสอาศัยขันธ์เกิดขึ้นขันธ์นั้นจึงถูกเรียกว่าเป็นกิเลสทั้งหมดคือตัวเราทั้งหมดเป็นกิเลสเพราะเรายังละมันไม่ได้ละกิเลสมันไม่ได้กิเลสกับเราจึงเป็นในเดียวกันและแยกกันไม่ออกเป็นเนื้อเดียวกันหมดทุกอันทุกอย่างในตัวเราทั้งหมด
ในขันธ์นี้รูปขันธ์มันไม่ใช่กิเลสก็ตามแต่มีกิเลสอิงอาศัยอยู่ก็เลยเรียกมันว่าเป็นกิเลสขึ้นมารูปเป็นกิเลสคือก่อให้เกิดกิเลสได้เวทนาก่อให้เกิดกิเลสได้สัญญาก่อให้เกิดกิเลสได้สังขารก่อให้เกิดกิเลสได้วิญญาณก่อให้เกิดกิเลสได้แล้วมันก็ก่อกิเลสอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเมื่อขันธ์เป็นที่ตั้งแห่งกิเลสและกิเลสมีอยู่จึงเรียกตัวเราทั้งหมดที่มีขันธ์อยู่เนี่ยว่าเป็นตัวกิเลสหน้าตากิเลสคือหน้าตาเรานั่นแหละการกระทำของกิเลสคือการกระทำของเรานั่นแหละความคิดก็เป็นกิเลสคำพูดก็เป็นกิเลสทั้งหมดเพราะมันกิเลสมันยังมีอยู่ในขันธ์ตั้งอยู่ในขันธ์ทีนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าสัมมาทิฏฐิเป็นหนทางเบื้องต้นที่จะเข้าไปแก้ไขกิเลสพวกบอกว่าให้เห็นทุกข์อะไรคือทุกข์ธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นทุกข์เนี่ยมันเริ่มแยกเห็นแล้วมันเริ่มแยกแล้วธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นทุกข์นะแต่ในธาตุสี่ขันธ์ห้ามันมีตัวก่อให้เกิดทุกข์อยู่คืออะไรคือตัณหาเริ่มมองเห็นแล้วหนึ่งธาตุสี่ขันธ์ห้าคือตัวทุกข์ตัณหาที่แทรกอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้าเนี่ยนะมันเป็นกิเลสมันเลยพาให้ขันธ์ทั้งหมดคือตัวเราทั้งหมดมีความทุกข์ขึ้นแล้วก็เป็นกิเลสทั้งแท่งทั้งอันพระเจ้าจึงบอกว่าขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์สิ่งที่เป็นก่อให้เกิดทุกข์เรียกว่าสมุทัยเนี่ยพระองค์ว่าคือตัวที่เราจะต้องละคือตัวกิเลสนั่นเองคือสร้างความเศร้าหมองสร้างความทุกข์ความเดือดร้อนความคับแค้นใจความโศกความพิริพิไรรำพันความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นเป็นเรื่องของตัณหาทั้งนั้นตัณหาเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงตรัสบอกไว้ในอีกลักษณะหนึ่งคือตัดแยกส่วนออกจากคำว่าทุกข์กำหนดไว้ตายตัวชัดเจนว่าคือธาตุสี่ขันธ์ห้าตัณหากำหนดไว้ตายตัวว่ากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาตัณหาไม่ใช่ขันธ์ทีนี้แต่ตัวทุกข์เนี่ยมันเป็นตัวขันธ์คือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เนี่ยมันเป็นขันธ์แต่ตัณหามันไม่ใช่ขันธ์มันเป็นความอยากไม่เกี่ยวกับขันธ์เพราะนั้นหากมองเห็นทุกข์ได้ก็เท่ากับมองกิเลสแยกออกจากตัวเราได้แต่ถ้าเรามองเห็นทุกข์ไม่ได้เราก็ไม่สามารถที่จะมองกิเลสแยกออกจากตัวเราได้ตัวเราทั้งหมดจึงเป็นกิเลสทั้งแท่งทั้งอันทั้งตัวทั้งขันธ์ทั้งหมดเนี่ยเป็นอันเดียวกันพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เรามองทุกข์คือธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์ตัณหาคือเหตุก่อให้เกิดทุกข์ขณะที่เรามีธาตุขันธ์อยู่เนี่ยเราก็สร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้กับเราอยู่ตลอดไม่หยุดไม่หย่อนเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงดับมันไม่ได้ก็แสดงว่าเราทำตามอำนาจของตัณหาอยู่เรื่อยๆความทุกข์เลยไม่สามารถดับหมดในใจเราตัณหาไม่ใช่ขันธ์มันคืออะไรแท้จริงแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งต่างหากจากความทุกข์มันเป็นอะไรล่ะเนี่ยอย่าเพิ่งไปรู้ว่ามันเป็นอะไรแต่มันจะแสดงอาการให้เรารู้อยู่ในใจคนทุกคนจะมีตัวนี้อยู่คือความอยากเรียกว่าตัณหามันจะมีอยู่เมื่อมันมีอยู่พระเจ้าให้ทำอะไรกับมันพระองค์บอกให้ละแต่เราไม่ใช่ไปละที่ตัวตัณหาแต่ละไม่ได้ตัวตัณหาไปละมันไม่ได้ถ้าละมันไม่ได้แล้วทำไมพระเจ้าบอกให้ละพระเจ้าบอกให้ละนั้นไม่ใช่ไปละที่ตัวตัณหาเลยคือไม่ได้ไปละที่ตัวตัณหาตรงๆแล้วจะทำยังไงกับมันพระเจ้าบอกให้รู้มันรู้ตัณหาไว้รู้ว่าตัณหาเกิดขึ้นแล้วเราจะต้องละมันให้ได้แต่ไม่ใช่ละที่ตัวมันแต่มันจะต้องมีวิธีอื่นละเพราะตัวที่จะไปละตัณหาได้คือมรรคทำไงมรรคถึงจะเกิดมองเห็นตัณหาที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยขณะที่มันมีขึ้นเกิดขึ้นในใจเรานั้นอดทนมองดูความอยากหรือตัณหาที่เกิดขึ้นนั้นให้ดับไปด้วยตัวของตัณหาเองการมองดูตัณหาเรียกว่าเพ่งตัณหาก็ได้เพ่ง
สรรพสิ่งนี้ไม่ทนต่อการเพ่งพินิจเพ่งพิสูจน์ถ้าเราสามารถเพ่งพินิจได้เพ่งพิสูจน์ได้ตัวตัณหาจะดับให้เราเห็นตัณหาที่เกิดแล้วเพ่งดูมันหยุดดูเพ่งดูอย่าปล่อยให้มันคลาดเคลื่อนจากสายตานี่ไม่ใช่สายตาภายนอกนะสายตาภายในหยุดดูมันไล่เห็นมันดับหากเห็นการดับไปของตัณหาด้วยตัวของตัณหาเองโดยที่เราไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการของตัณหาที่เกิดขึ้นให้เห็นตัณหาดับไปด้วยตัวของมันเองจากการเพ่งพินิจของเราเพ่งดูรู้อยู่การดับไปของตัณหานั่นเรียกว่านิโรธเมื่อนิโรธปรากฏมันก็เป็นมรรคแล้วมรรคตัวนี้แหละจะเข้าไปดับตัณหาอย่างถาวรเพราะฉะนั้นการดับตัณหาไม่ได้ไปดับที่ตัวตัณหาตรงๆแต่ให้เจริญมรรคขึ้นมรรคคืออะไรสัมมาทิฏฐิกลับไปเห็นทุกข์คำว่าเห็นนั้นไม่ใช่มองเห็นแค่ทุกข์อย่างเดียวในคำว่าเห็นนั้นพระเจ้าบอกว่าให้ยอมรับด้วยเรายอมรับทุกข์ได้ทุกครั้งก็เท่ากับเรากำจัดตัณหาได้ทุกครั้งเพราะอะไรทุกข์อยู่ที่ไหนตัณหาจะอยู่ที่นั่นหากยอมรับทุกข์ได้ก็เท่ากับละตัณหาได้คือจะแก้ไขตัณหาได้ไหนบอกว่าต้องเจริญมรรคถึงจะแก้ตัณหาได้มรรคก็คือการกำหนดรู้ทุกข์ด้วยยอมรับทุกข์นั่นแหละมันเป็นความฉลาดที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงหลักการอันนี้ไว้แต่เราผู้รับรู้รับทราบรับฟังไม่ฉลาดจริงๆในครั้งพุทธกาลพระองค์ไม่ได้สาธยายอะไรมากพระองค์ก็สาธยายเป็นแต่เพียงว่านี้ทุกข์นี้สมุทัยหรือว่าทุกขสมุทัยนี้ทุกขานิโรธนี้ทุกขานิโรธกามินีปฏิปทาพระเจ้าก็สาธยายเพียงแค่นี้หรือถ้าจะแจกแจงพวกก็แจกแจงเพียงแต่ว่าที่ชื่อว่าทุกข์เป็นไฉนความแก่ก็เป็นทุกข์ความเกิดก็เป็นทุกข์ความแก่ก็เป็นทุกข์ความเจ็บก็เป็นทุกข์ความตายก็เป็นทุกข์ความเศร้าโศกพิริพิไรลำพันธ์ก็เป็นทุกข์ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ความคับแค้นใจมันเป็นความทุกข์และในความเป็นทุกข์ที่พระเจ้าทรงตรัสถึงเนี่ยอะไรเป็นตัวแสดงออกถึงความทุกข์ก็คือตัวธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นตัวแสดงออกถึงความทุกข์พระเจ้าจึงบอกว่าโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์โอ้ว่าเนี่ยว่าโดยย่อนะโดยพิสดารไม่ต้องพูดถึงขณะพระองค์ยังบอกว่าโดยย่อเลยเอาแบบย่อๆนี่แหละที่พอเราจะสามารถสรุปได้พูดง่ายๆว่าตัวเราทั้งหมดเป็นตัวทุกข์และเพราะตัวเราเป็นตัวทุกข์นั่นแหละให้ยอมรับความทุกข์อันเกิดขึ้นที่ตัวเรานี้ให้ได้เมื่อเรายอมรับความทุกข์อันเกิดขึ้นที่ตัวเรานี้ให้ได้โดยไม่ต้องดิ้นรนกระวนกระวายลึกเป็นความเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ภายในสงบนิ่งได้ก็เท่ากับเข้าไปละสมุทัยเพราะอะไรเพราะว่าสมุทัยจะเจริญด้วยอำนาจของการทำตามความอยากของคนคืออยากอะไรอยากที่จะไม่ต้องการทุกข์อยากที่ไม่ต้องอยากจะเจอทุกข์อยากที่จะดิ้นรนหนีออกจากความทุกข์โดยที่ไม่เข้าใจวิธีการแล้วก็ทำกันตามกับแบบวิธีที่คิดว่ามันจะดับทุกข์ได้แต่ก็ไม่สามารถดับทุกข์ได้หรอกในการระยะเวลาอันยาวนานที่ผ่านมาถ้ามันดับทุกข์ได้จริงแล้วก็ดับได้แล้วป่านนี้ในความคิดของเราคิดว่ามันจะดับทุกข์ได้มันดับไม่ได้แต่การทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าสามารถดับทุกข์ได้จึงมาปฏิบัติธรรมจึงมาฟังธรรมจึงมาอาศัยอยู่ในป่าในเขาอาศัยศีลอาศัยสมาธิอาศัยปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงวางไว้เป็นเครื่องดำเนินเป็นเครื่องปฏิบัติและแบบวิธีของพระพุทธเจ้าถ้าเข้าใจไม่ถูกต้องแม้มาอาศัยคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยความไม่เข้าใจก็แก้ไขทุกข์ก็ไม่ได้ดับทุกข์ก็ไม่ได้ต้องเข้าใจคำสอนเป็นอย่างยิ่งท่องแท้ความเข้าใจเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติหากมีความเข้าใจหลักธรรมของพระพุทธเจ้าชัดเจนแล้วมันจะเกิดการปฏิบัติที่ถูกต้องอัตโนมัติขึ้นมาเองไม่ต้องไปบอกให้ปฏิบัติยากลำบากเลยว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ไม่มีไม่ต้องเน้นย้ำคือความเข้าใจพระพุทธเจ้าในครั้งพุทธกาลพระองค์ก็ซักซ้อมภิกษุก่อนที่จะออกไปจากสำนักพระองค์ซักซ้อมไล่เลียงก็ให้เข้าใจในหลักธรรมหลักเกณฑ์สิ่งที่เป็นคำสอนจริงๆภิกษุนั้นเข้าใจพระองค์ก็อนุญาตให้ไปได้เขาก็ไปทำเมื่อความเข้าใจเกิดขึ้นเวลาทำมันก็ไม่สงสัยอะไรการทำด้วยความเข้าใจอยู่ที่ความเพียรแล้วว่าจะเพียรแค่ไหนทีนี้
เมื่อเราสามารถมองกิเลสออกว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่ใช่กิเลสเราจะมีวิธีจัดการกับกิเลสได้อย่างแยบคายมากมันเป็นปัญญานะเรียกว่าญาณมันจะเกิดขึ้นญาณความรู้อะไรรู้ตามเป็นจริงรู้ตามเป็นจริงในความเป็นจริงว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์สมุทัยอันแฝงอยู่และอาศัยอยู่ในธาตุสี่ขันธ์ห้านี้มันคอยแต่จะควบคุมบังคับกายให้เป็นไปตามอำนาจของมันหากเรามีสติควบคุมกายไว้ในเบื้องต้นได้ไม่ทำตามอำนาจของมันแล้วมันก็หมดอำนาจเพราะฉะนั้นกายานุปัสสนาในสติปัฏฐานสูตรในข้อแรกที่พระองค์ทรงสอนไว้นั่นให้ควบคุมกายก่อนเพราะตัวที่จะสั่งการกายอยู่ภายในมันมีกิเลสแฝงอยู่มันมีพลังอำนาจโดยที่เรามองมันไม่ออกหรอกบางครั้งมันเอากุศลมาอ้างว่านี่คือกุศลควรทำเราก็รู้ไม่เท่าทันเราไม่ได้หยุดดูหากสังเกตดีๆในกุศลจิตนั้นมันจะมีแรงทะยานอยากอยู่ในนั้นถ้ามีแรงทะยานอยากอยู่นั่นแหละมันกิเลสแล้วถ้าเราไม่สังเกตจะมองไม่เห็นขันธ์ไม่ใช่กิเลสรูปขันธ์ไม่ใช่กิเลสแยกเวลานั้นเลยนะกุศลจิตเกิดขึ้นครั้งหนึ่งปรารภกุศลที่จะกระทำดีเนี่ยกระทำคุณงามความดีการทำบุญนี่แยกตอนนั้นเลยรูปขันธ์เป็นกุศลหรืออกุศลไม่ใช่กุศลและอกุศลเลยรูปขันธ์เวทนาขันธ์เป็นกุศลหรืออกุศลก็ไม่ใช่สัญญาขันธ์เป็นกุศลหรืออกุศลก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่างสังขารขันธ์เป็นกุศลหรืออกุศลก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่างวิญญาณขันธ์เป็นกุศลหรืออกุศลก็ไม่ใช่ทั้งสองอย่างถ้าเราแยกออกเราเห็นเลยว่ากิเลสที่มันเป็นตัวผลักดันมันนอนเนื่องอยู่ภายในใจเห็นชัดถ้าเราแยกอย่างนี้เมื่อเราแยกแล้วเห็นตัวกิเลสได้ใช้สติควบคุมกายอย่าเพิ่งกระทำตามอำนาจแห่งกุศลจิตที่จะบังคับให้จิตกระทำสิ่งที่เป็นกุศลในเวลานั้นเพ่งพินิจจนให้เห็นอำนาจของตัณหาที่มันผลักดันอยู่ภายในเนี่ยดับไปให้เห็นให้ชัดเมื่อเราสามารถเพ่งพินิจเห็นตัณหาดับไปได้แล้วเราก็สามารถทำกุศลได้โดยที่กุศลนั้นไม่มีกิเลสแฝงอยู่เนี่ยเป็นหลักปัญญาที่แยกคายเป็นตัวอย่างญาณเราจะรู้อย่างเนี้ยแต่ถ้าคนไม่เกิดญาณแยกไม่ออกเลยอะไรเป็นยังไงมันยังไงมันเกิดกิเลสตอนไหนมันยังไงแม้แต่จับดูการเกิดดับก็ยากมากเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องทำความเข้าใจพระพุทธเจ้าจึงสอนกายานุปัสสนาเป็นสติปัฏฐานเบื้องต้นมีสติอยู่กับกายก่อนแม้กิเลสจะเกิดขึ้นภายในถ้ากายไม่ทำตามมันก็หมดอำนาจไปเองไม่มีอำนาจมันจะรุนแรงแค่ไหนถ้าไม่ทำตามมันสักอย่างมันก็หมดอำนาจไม่มีอำนาจมันจะสั่งให้เราทำอะไรก็ได้กิเลสภายในน่ะสั่งให้ทำดีก็ได้สั่งให้ทำชั่วก็ได้แล้วเราก็ทำดีทำชั่วกันได้แต่ถ้าเราลองไม่ทำมันเนี่ยมันจะเดือดร้อนนั่นแหละอาการที่เดือดร้อนนั่นแหละสำคัญมากนั่นแหละกิเลสนั่นลองไม่ทำตามมันเราจะทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้เค้นให้รู้กิเลสจริงๆในจิตเราเพื่อให้แยกให้เห็นให้ชัดอย่างอยู่ในป่าเนี่ยมันต้องมีอะไรที่มันฝืนกิเลสขัดกับกิเลสแน่ในป่าไม่มีกิเลสหรอกต้นไม้ภูเขาไม่มีกิเลสหรอกศาลากุฏิโรงครัวไม่มีกิเลสหรอกแต่พอคนไม่อยู่นี่เอาแล้วมันไม่เข้ากันกับธรรมชาติเลยทีนี้แสดงกิเลสออกมาทุกรูปแบบก็ทำได้ทำดีแค่ไหนก็ยังเป็นกิเลสอยู่นะถ้าไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเราต้องแยกให้ออกอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่ใช่กิเลสแต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำดีผู้เจ้าบอกว่าเป็นสิ่งที่ควรเจริญขึ้นแต่ต้องเจริญขึ้นด้วยปัญญารู้และเข้าใจในสิ่งที่ตนเองกระทำเพราะฉะนั้นพระองค์จึงบอกว่าสิ่งที่จะควบคุมกายได้คือศีลนะศีลควบคุมไว้แล้วนะแต่จะรักษาศีลหรือสมาทานศีลยังไงก็ตามหากกายยังละเมิดศีลก็ควบคุมไม่ได้ศีลจะมีอานุภาพก็ต่อเมื่อเราศรัทธาในศีลอย่างแท้จริงที่จะควบคุมตัวเรากำกับกายเลยปานาติปาตากำกับกายเด็ดขาดเลยอันเนี้ยปานาชื่อสัตว์สิ่งมีชีวิตอติปาตะทำให้ตกล่วงไปบังคับตายตัวเลยว่าเป็นเรื่องของกาย
ศีลเป็นเครื่องควบคุมกายเป็นกายานุปัสสนาอย่างหนึ่งศีลไม่ใช่ฝึกกายานุปัสสนาจะไปดูแต่ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอหรือไปฝึกกายานุปัสสนาแบบไหนก็ตามที่เขาฝึกกันฝึกกายานุปัสสนาก็ฝึกอยู่ที่ศีลนี่แหละควบคุมกายศีล5ศีล8ศีล10ศีล227เรียกว่าจตุปริสุทธิศีลก็ครอบคลุมในอาชีวปริสุทธิศีลศีลทั้งหมดควบคุมกายสมาธิควบคุมจิตปัญญารู้แจ้งตามความเป็นจริงคือทำการละกิเลสในจิตแสดงว่ากิเลสไม่ได้อยู่ในกายกิเลสมันอยู่ในจิตศีลควบคุมกายสมาธิควบคุมจิตปัญญาละกิเลสในจิตกายไม่ใช่กิเลสมองตามหลักของสอนพระพุทธเจ้าแต่เมื่อกิเลสมันมีอยู่กายจึงเป็นของมีกิเลสไปด้วยทีนี้เมื่อเรามาปฏิบัติธรรมแม้กายจะไม่มีกิเลสอยู่แต่กิเลสแฝงอยู่ในจิตควบคุมกายก็เท่ากับว่ากิเลสควบคุมกายไปด้วยหรือกิเลสแผ่ออกมาทางกายด้วยมันเป็นเครื่องมือของกิเลสกายนะพวกจึงมีศีลให้เป็นเครื่องควบคุมกายไว้เป็นกายานุปัสสนาพอเราควบคุมกายได้แล้วกิเลสก็ไม่ละเมิดออกไปไม่ทำตามอำนาจของมันเมื่อมันไม่รับการตอบสนองมันก็ดิ้นรนภายในคือรักษาศีลแรกๆโอ้โหยุ่งยากวุ่นวายอะไรไม่ถูกอะไรถูกอะไรใช่อะไรไม่ใช่อะไรผิดอะไรไม่ผิดเจตนางดเว้นกันใหม่พลาดแล้วงดเว้นใหม่พลาดแล้วงดเว้นใหม่กันอยู่นั่นแหละถ้ามันไม่มีกิเลสจริงมันคงไม่พลาดเรื่องของศีลแต่พอมีกิเลสเลยพากันพลาดอยู่ดีพลาดแล้วสมาทานกันใหม่พลาดแล้วสมาทานกันใหม่ศีลทุกข้อควบคุมกายไม่ว่าจะเป็นศีล1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ8ข้อ10ข้อหรือ227ควบคุมกายมันเป็นทางออกของกิเลสเป็นเครื่องตอบสนองของกิเลสกายวาจาสมาธิควบคุมจิตก็ยังเป็นเครื่องมือของกิเลสอย่างหนึ่งมีตัวกิเลสยุให้คิดเมื่อคิดจึงลงมือกระทำกิเลสที่ยุให้คิดก็ตัณหา3เนี่ยกลายเป็นอริยสัจข้อที่1กายเวทนาจิตเป็นอริยสัจข้อที่1คือทุกข์ตัณหาคือตัวสมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ตัวนี้คุมกายไว้ได้ไม่เป็นไปอำนาจแห่งตัณหาก็สงบกิเลสไปในระดับหนึ่งแต่ยังไม่สามารถที่จะดับกิเลสได้มีสมาธิก็ควบคุมจิตไม่ให้เป็นไปตามอำนาจแห่งความคิดที่กิเลสคอยสั่งการบังคับให้คิดก็ทำให้กิเลสสงบลงไปในระดับหนึ่งได้ปัญญาทีนี้ตัวนี้แหละตัวจะฟาดกับกิเลสมันจะฟาดได้ยังไงเมื่อมองเห็นการเกิดขึ้นของอำนาจแห่งตัณหาที่มันเกิดขึ้นที่มันจะคอยก่อให้เกิดความทุกข์ปัญญาจะต้องเฉลียวฉลาดคือเห็นอำนาจตัณหาเกิดขึ้นอย่าคล้อยตามอย่าเผลออย่าลืมตัวอย่าเผลอที่จะทำตามความอยากอย่าคล้อยตามที่จะทำตามความอยากอย่าลืมตัวที่จะทำตามความอยากให้ใช้ปัญญานั้นเพ่งพินิจพิจารณาเห็นตัณหานั้นเป็นของไม่เที่ยงคือเกิดขึ้นและเห็นตัวตัณหานั้นดับไปในว่าอนิจจังทุกขังและอนัตตาอยู่ในนั้นให้จิตเห็นอย่างนั้นปัญญาต้องควบคุมศีลควบคุมกายไปแล้วสมาธิควบคุมจิตแล้วปัญญาให้เข้าไปเห็นการเกิดและการดับของตัวตัณหาการเห็นการเกิดการดับคือเห็นทำกิจของไตรลักษณ์คือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไตรลักษณ์เมื่อมันเจริญเต็มที่ก็เท่ากับทำมรรคทั้งหลายให้บริบูรณ์คือสัมมาทิฏฐิให้บริบูรณ์เมื่อสัมมาทิฏฐิบริบูรณ์สัมมาสังกัปปะการดำริก็จะเป็นของบริบูรณ์สัมมาวาจากัมมันตะอาชีวะวายามะสติสมาธิจะเป็นของบริบูรณ์ขึ้นมาเมื่อมรรคทั้งหลายบริบูรณ์แล้วมันจะประหารกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง
วิธีการที่อธิบายมามันเป็นอย่างนี้แต่ให้ทำตามอย่างนี้ทำตามไม่ได้หรอกแล้วจะให้ทำยังไงก็ให้ทำตามที่เคยสอนมาทั้งหมดพิจารณากายโดยการแยกกายเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเบื้องต้นให้ท่องธาตุอันนี้ขยับต่อมาก็เป็นพิจารณาร่างกายขยับต่อมาดูอาการเกิดดับของขันธ์เนี่ยขณะที่ทำมันจะเป็นศีลสมาธิปัญญาอยู่ในนั้นขณะที่ทำการพิจารณาอย่างที่ว่าเนี่ยขณะที่ท่องธาตุกายก็ไม่ไปฆ่าสัตว์ไม่ไปลักทรัพย์ไม่ไปพูดผิดในกามไม่โกหกไม่ดื่มสุราขณะที่พิจารณาร่างกายอยู่แยกร่างกายเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลมกายก็ไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไม่ไปพูดผิดในกามไม่โกหกไม่ดื่มสุราขณะที่ดูอารมณ์เกิดดับอยู่นั่นคือพิจารณาเข้าไปในจิตเนี่ยดูอารมณ์เกิดดับมันก็ไม่ได้ไปคิดที่จะปาณาติบาตลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามโกหกดื่มสุรามันก็ไม่คิดมีแต่จดจ้องดูการเกิดดับนั่นศีลสมาธิอยู่ในนั้นเกิดขึ้นพร้อมเมื่อมันเต็มบริบูรณ์เต็มที่ของมันในองค์มรรคมันก็ทำลายกิเลสศีลสมาธิปัญญาจึงเป็นของบริบูรณ์กันด้วยประการชนี้แล้วก็มีกำลังที่จะประหารกิเลสได้เนี่ยเป็นอย่างนี้หลักการรูปแบบวิธีที่ได้สอนไปอันนี้มาอธิบายเพื่อให้ทราบและเข้าใจเพื่อให้เรามองให้มันออกถ้าเรามองไม่ออกเราจะแก้กิเลสไม่ถูกตัวเมื่อเราแก้กิเลสไม่ถูกตัวอะไรควรรู้เราก็ไม่ได้รู้อะไรควรละเราก็ไม่ได้ละอะไรควรทำให้แจ้งเราก็ไม่ได้ทำให้แจ้งอะไรควรเจริญขึ้นเราก็ไม่ได้ทำให้เจริญขึ้นทุกข์เป็นของควรกำหนดรู้เราก็ไปกำหนดรู้ตัวอื่นเราไม่ได้กำหนดรู้ทุกข์คำว่ากำหนดรู้นั่นคือการยอมรับทุกข์ถ้าเราไม่สามารถแยกกิเลสออกได้ว่าอะไรคือกิเลสอะไรไม่ใช่กิเลสเราก็กำหนดรู้ทุกข์ไม่ได้คือยอมรับทุกข์ไม่ได้จะไปยอมรับแต่สมุทัยคือตัณหาทีนี้สมุทัยพระเจ้าบอกให้ละไม่ใช่ไปยอมรับมันแต่มนุษย์โดยส่วนมากยอมรับสมุทัยไปละทุกข์ละคือไม่ต้องการทุกข์น่ะไปละมันผิดพระเจ้าบอกว่าทุกข์ยอมรับสมุทัยให้ละถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้องสลับกับสิ่งที่พระองค์ทรงสอนมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้สักทีทุกข์เราไปละมันสมุทัยเราไปยอมรับนิโรธไม่ต้องรู้ไม่ต้องพูดถึงหรอกไม่มีทางเห็นมรรคไม่ต้องพูดถึงมืดแปดด้านเลยวิธีจะมันก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์อย่างนี้เพราะสมุทัยไปยอมรับมันคือตัวเหตุให้เกิดทุกข์มีอยู่ไปยอมรับมันเมื่อเหตุให้เกิดทุกข์มีอยู่ทุกข์ก็ต้องมีอยู่ตลอดแน่นอนไม่ต้องสงสัยเลยเพราะฉะนั้นแล้วการทำความเข้าใจหลักคำสอนคือทำความเข้าใจในตัวเราตัวกายตัวจิตแยกมันออกอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่ใช่กิเลสเราก็จะสามารถกำหนดรู้คือยอมรับทุกข์ได้ละสมุทัยได้ทำนิโรธให้แจ้งได้เจริญมรรคได้กำหนดรู้ทุกข์คือกำหนดรู้กายละสมุทัยคือละตัณหาอันเกิดขึ้นอยู่ภายในจิตทำนิโรธให้แจ้งคือเห็นตัณหาดับไปอยู่บ่อยๆเรียกว่าทำนิโรธให้แจ้งเจริญมรรคคือเห็นทุกข์แล้วยอมรับได้เห็นสมุทัยเกิดขึ้นแล้วตั้งความเพียรที่จะละมันแล้วก็เมื่อตัณหาดับเพราะความเพียรในการเพ่งพินิจดูก็เป็นนิโรธอย่างนี้แหละคือมรรคมันจะเจริญขึ้นมรรคก็เป็นของควรเจริญขึ้นคือเห็นทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเห็นทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเห็นทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งอย่างนี้หากอิริยาบถแห่งการบำเพ็ญเพียรหรือทำความภาคเพียรเราทำได้ติดต่อเนื่องอยู่พระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์มันไม่หนีไปไหนหรอกมันอยู่ในสิ่งที่เรากระทำอยู่นี่แหละมันเพียงแต่ว่ารอเวลาที่เราจะทำเต็มพร้อมเต็มมูลเต็มภูมิแห่งการปฏิบัติเมื่อไหร่มันมีภูมิของการปฏิบัติอยู่นะความทุกข์เรายอมรับทุกข์ได้ทุกครั้งก็เท่ากับละกิเลสได้ละตัณหาได้ทุกครั้งเมื่อละตัณหาได้ทุกครั้งก็เป็นนิโรธทุกครั้งเมื่อนิโรธปรากฏก็เป็นมรรคทุกครั้งเนี่ยอยู่นี่แค่เนี้ยถ้าหากเราไม่ยอมรับทุกข์ในครั้งนี้
จะมีทุกข์รอเราในเบื้องหน้าในภพหน้าในชาติหน้าอีกหลายชาติอีกหลายภพซึ่งไม่สามารถพยากรณ์ได้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่แต่ถ้าหากเรายอมรับทุกข์ในชาตินี้ได้ทุกข์ในภพหน้าก็จะย่นลงมาไม่มีในภพหน้ามันจะลงมาสู่ภพนี้ชาตินี้เพื่อให้เรากำหนดรู้มันแล้วเราก็รู้ทุกอยู่ทุกสภาวะที่มันผ่านเข้ามาในจิตในใจได้มันก็ย่นมาให้เรารอบรู้มันเพราะพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าที่ท่านสิ้นอาสวะกิเลสไม่มีทุกชนิดใดเลยที่ท่านไม่รู้ท่านจะต้องรู้จักทุกอย่างที่เกิดขึ้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมผัสกับองค์ท่านเข้ามาทางจิตผ่านเข้ามาในทางขันธ์แล้วเป็นความทุกข์ที่ถูกพิจารณาแล้วเรียบร้อยด้วยปัญญาญาณท่านจึงละมันได้จึงไม่มีทุกข์ในภพหน้าให้ไปละอีกทุกข์ในภพนี้ท่านทำมาจนเรียกว่าไม่ปฏิเสธมันแม้แต่ขนาดจิตหนึ่งแต่ถ้าเราบุรุชนมีการปฏิเสธฝนตกอย่างนี้มันทำไมมันตกจังวะฝนหรือแดดออกแรงก็แดดทำไมมันออกแรงอย่างวะฝนตกก็กำหนดรู้ทุกข์มันเป็นทุกข์เป็นทุกขสัจเป็นความจริงแดดออกก็เป็นทุกขสัจความจริงอากาศหนาวก็เป็นทุกขสัจความจริงหิวก็เป็นทุกขสัจง่วงนอนก็เป็นทุกขสัจมันมีแต่ทุกขสัจที่จะต้องกำหนดรู้มีทุกข์หลายอย่างที่เราต้องกำหนดรู้หากเราพลาดที่จะกำหนดรู้ความทุกข์มันจะมีภพหน้าให้เราไปกำหนดรู้มันหากเรากำหนดรอบรู้ทุกข์ในภพนี้จนหมดสิ้นทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับเรามันจะถูกควบคุมด้วยปัญญาด้วยอำนาจของสติแล้วเราก็จะละมันได้เมื่อละมันได้แล้วถ้าชาติหน้ามันไม่ต้องไปละอะไรมันอีกนะมันก็เป็นผู้ดำเนินกิจในทางศาสนานี้ถึงจุดจบของเป้าหมายในการดำเนินชีวิตในโลกนี้แล้วก็เข้าใจในพระสัทธรรมเข้าใจในศาสนาเข้าใจในความจริงแล้วก็จบทุกอย่างที่จะดำเนินตนเองไปสู่ภพชาติในวัฏฏะสงสารนั้นยาวนานจบหมดแล้วเรียกว่าจบกิจเรียนจบแต่เรียนทางโลกมันไม่จบอยู่กับทางโลกมันไม่จบแต่ทางธรรมมันจบได้จริงมันมีที่จบมันมีที่สุดจบอยู่กับตัวเราถ้าจะต่อก็ต่ออยู่ที่ตัวเรามันจะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นสติปัญญาศรัทธาความเพียรเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากสำหรับผู้ปฏิบัติจะละเลยไม่ได้ต้องแยกคายจะใช้อารมณ์เข้ามาเป็นเครื่องนำทางไม่ได้ต้องใช้สติต้องใช้ขันติต้องใช้วิริยะต้องใช้ศรัทธาต้องใช้ปัญญาสิ่งที่ต้องใช้มันมีองค์ธรรมมากมายให้เรามาใช้ในขณะที่เราปฏิบัติธรรมถ้าเราไม่ใช้องค์ธรรมเหล่านี้ก็ไม่มีทางที่จะก้าวข้ามพ้นไปในวัฏจักรนี้ได้ก็ไม่สามารถยกตัวเองให้พ้นไปจากกองทุกข์ที่ได้นอกจากจะไม่สามารถยกตัวเองให้พ้นไปจากกองทุกข์ได้ก็ยังจะทำให้ตัวเองบกจมอยู่ในทุกข์ในวัฏฏะอันนี้อีกยาวนานแม้จะทำคุณงามความดีก็ดีในวัฏฏะอันนี้ไปจนที่สุดของวัฏฏะได้รับผลดีอยู่แต่ก็ไม่พ้นทุกข์เนี่ยถ้าไม่เข้าใจจริงๆเพราะฉะนั้นทั้งดีและไม่ดีเราต้องทำความเข้าใจให้ดีทำความเข้าใจให้มันตรงแยกให้ออกอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่ใช่กิเลสเมื่อเรารู้จักการแยกและทำความเข้าใจได้จุดที่จะละมันก็ไม่ยากเราจะรู้เองในตัวเรารู้มันจะต้องมีตัวที่จะต้องรู้ในตัวเองมันเป็นปัจจตังมันเป็นสันทิฏฐิโกธรรมะความจริงเมื่อรู้ในตนเองเข้าใจในตนเองมันก็จะแก้ไขในตัวของมันเองละในตัวของมันเองดับในตัวของมันเองหลุดในตัวของมันเองพ้นในตัวของมันเองคำว่าหลุดพ้นก็ไม่ได้ใช่แค่สักแต่ว่าได้ยินแต่ชื่อพอมันหอมหูเท่านั้นมันต้องไปเจอสภาวะหลุดแล้วพ้นนั้นจริงๆให้ได้ด้วยตัวของเราแล้วเราเมื่อไปเจอแล้วมันคำนี้มันถูกต้องจริงๆคำว่าหลุดพ้นเนี่ยถูกต้องเป๊ะเลยหาที่แย้งไม่ได้เลยมุกใครใช้คำนี้ใครแปลความหมายคำนี้ออกมาไม่รู้มันตรงเป๊ะกับธรรมชาติที่เกิดขึ้นหลุดแล้วก็พ้นเป็นสภาวะที่ไม่ก่อนไม่หลังนะขณะหลุดก็ขณะนั้นก็คือพ้นเลยทันทีเลยภาษาบาลีเรียกว่าวิมุตติ
วิมุตติแปลว่าหลุดพ้นคำนี้นี่ตรงกับหลักธรรมชาติที่เกิดขึ้นที่เป็นจริงนะหลุดพ้นยอดเยี่ยมมากครับคัดค้านไม่ได้แต่ก่อนก็ไม่เข้าใจเพราะยังไม่เจอสภาพที่หลุดพ้นจริงๆพอมันหลุดพ้นออกมาได้แล้วแม่มันตรงเลยคำนี้ทำไมมันตรงกันหลุดพ้นเป็นยังไงก็อธิบายธรรมมาก็เพื่อจะให้ทราบถึงแนวทางแห่งการหลุดพ้นว่าเราจะหลุดพ้นยังไงก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเอวังไม่ต้องเทศมากหรอกเทศมากเดี๋ยวจะงงแค่นี้แหละที่ให้เอาไปให้ฟังก็เยอะแล้วแยะแล้วในนั้นฟังในนั้นก็เหมือนกัน